สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เขาจะพามายามหนูครับผมใส่ทิ้งไว้มาแรงกับพ่อเฒ่าใช่เลยไม่ใช่เขาหรือว่าเขาครับเบิ่งเอาเด้อใส่มัวๆตัวๆนะไม้หยาผ้าหยาขนผมก็จำไม่ได้หรอกใช่บ้างไหนเนี่ยยังระวังข้างในเป็นอะไรเงาบนหลังเลยระวังนะต้นน้ำไม้เก่าเขาซ่อมเองโอ้โหเลียดแตกแล้วบนเอาอยู่ว่ะมึงคือรันซี่ป่ะเลือดอ้วนมึงพุ่นอ่ะเลือดโตนไปใส่มันนี่ใส่ยามันหลังนี่เขาบ่เต็มอ่ะไว้แล้วเพิ่มหัวเสียจังหน่อยซอฟเฟลตีบักคักเลือดอาบอ้วนมึงซองมึงมึงเลียดมันนะมันเห็นปะ วันเอาไฟออกดีล่าเห็นจะเลียดไหมรุ่นมืออื้นเศร้าหลังนี้ไว้เลยไปพยายามบ้างคุณนี่ทิ้งไว้แค่3 หลังนี่พอเถาไฟใส่บ้างคุณไปอันย้อนกลับไปพี่น้องไปพยายามกันมือได้ว่างๆแล้วผมจะทายตอนใส่เบิ้งช่วงนี้ตากล้องบ่ว่างเลี้ยงหลานน้องบ่เลี้ยงน้องสั่นกับเพ็ดกับเขากับปลายผมกินเลยหลังแหกเรียบร้อยครับพี่น้องลันครับพี่น้องเรียบร้อยครับพี่น้องโอ้โหเพียหูแตกเลยพี่น้องไปเถอะจัดการบ่ต้องสต็อปหรอกเงาไหลหลังแรกกับโป่งเลยพี่น้องคุณนะกกหูไปเย็บวันนี้ที่ไหนจักขัง
ใส่มัวๆตัวครับพี่น้องโอ้โหผมมาแบบซุ่มๆบ่ได้เบิ้งเลยเด้อพี่น้องผมมาถึงกับเขาแย่งไม้ไปแล้วแบบเมื่อเบิ้งไม้ไปเขาแย่งก่อนก็เลยใส่ซุ่มๆเลยมามัวๆก็พอเถา2 คน เดี๋ยวดีดมือ มันก็ซ้ำไว้มองเก้านี่แหละเพื่อมีโตว่าเขาขาดบ่ได้เลยซอฟเฟลสปอนเซอร์รักนะไปมันเป็นอันน้ำยากันยุงดอกอันหัวเสือผมหักไว้ผมไม่มีขวดใส่ที่ 2ครับพี่น้องนานท้องเนี่ยยังดูดีนี่แห้งเลยไม่ใช่ระยะกลางหลังนึงยังอยู่ไปที่ 3ที่ 3ก็ยังอยู่ดีนี่ยังอยู่ดีมีแห้งคือเราที่ 5พี่น้องอยู่ตัวเดียวบ่นู่นขนาดนี้ฟังนี่นะไอเด็กอะไรนี่ตัดงาวันนี้มันสู้มึงไก่มันกัดงาไปคนนะเอาไปใส่ไอ้เรื่องเวียกไอ้ข้างในมันกัดไหมเรื่องว่าเขาไปทำต่อไปลุ่มไม้หน้าแรงนะหน้าแข็งแรงโอ้ยังอยู่ใส่ไป20 กว่าหลังเรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยมาเบิ้งเสร็จตัวเนี้ยครับอ้าวเฮ้ยโอ้ยหยุดตะกับพี่น้องหนูอยู่เอาไหมงามอยู่ทางผมว่างไว้นี่ไปงามหนูไงเลยพี่น้องขาบะไดสปอนเซอร์รักซอฟเฟลคือเราฝากติดตามมาเด้อผมสั่งไหมไปโอ้ยเอาลังที่ขอยางเลยนี่กับผ้าตากล้องมานำผ้าเมียมานำที่ตรงไหนยังอยู่ดีดูให้นี้อุ้ยเตะกลับไอ้ตัวเดี๋ยวบอลลันป่ะเตะพี่น้องเตะกลับผมโยกมาพี่คืนตำแหน่งแกบอลลันผมเบิกใส่ดอกผมเบิ้งทางเลยสิทางงามมึงจุดกลับไปใกล้มึงบนซองมึงปวดทางแลนมันงามมือเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ปุ๊ไอ้ไม่ทำ เนี่ย ไหน
ฟังฝุ่นเดี๋ยวขย่างมันยางวนนะทำขั้นตอนบ่ได้เลยโอ้ยมันได้แต้มเดียวนึงบ่ขึ้นเลยแต้มเดียวนึงบ่มึงกัดหญ้าข้างนอกมึงนะมึงกัดหญ้าไก่กัดหญ้าไปนะมึงดูปุยวัดยังอยู่ตื่นไว้ก่อนได้ป่ะนี่คือบาแลนเลยบ่หนูยังบอกว่าหนูบอกเด็กแค่ลืมนับแล้วว่าจะมีจักรังไหนสร้างมันครับเรียบร้อยครับพี่น้องมาโอ้หงายปังงังครับน็อกเอาโอ้เห็นแต่ผลไม้น็อกเอาให้ทำโอ้ยนี่ครับใส่กระดังงามๆสวยๆไปจัดการทางแบบงามเก็บ2 แต้มมันขี่ไต่มุนเอ็มนี่เลยป่ะแล้วก็กับหางติดดูบ่เดี๋ยวพังเรียบร้อยครับพี่น้องกลับหายครับพี่น้องโอ้ยอยู่ใส่เสียกอะเสียกอยู่ใส่ปะเดี๋ยวหาเสียกก่อนไปใส่ละโอ้ยอยู่ข้างในเสียกพี่นี่เจอแล้วโอ้นี่พี่น้องนี่โอ้วันบังมาเพิ่งพี่น้องมาถ่ายนี่ให้เติบด้วยปลาไตผมขอจัดการกันพี่น้องสต็อปไปก่อนสต็อปไปก็เริ่มใหม่นะสต็อปเรียบร้อยครับพี่น้องมาเรียบร้อยพี่น้องโอ้ใส่กำลังงามๆเลยสวยดึงหางดึงทำไมเรียบร้อยพี่น้องเด็ดมองเท่งครับโอ้ปลาตายง่ายอันนั้นไฟพ่อเหรออันนี้ปั๊บเดี๋ยวมันรุนแรงฟังกระเสียงกระพอดท่านผู้ชมเก็บหากับบ่พอมาพี่น้องใส่กับให้เขาวิธีใส่กับง่างใส่ที่ขาดไม่ได้เลยสปอนเซอร์หลักซอฟเฟลขาดไม่ได้หอมหนูมากว่ะใส่แยกไปดิใส่แยกไปไปใจชื้นแล้วไปน้องตื่นกลับไหมกลับต่อไปดูใส่สิเดี๋ยวอีกประมาณจะเกือบ10 หลังเลยมาพอเถาพวกเราย่างมายามเสร็จแล้วมั้งจะขึ้นจะได้จักแก้มจักหลังจักบ้ากันได้ถ้ามักผมกันฝากติดตามมาเด้อผมจีหาผ้าเห็ดที่บนๆในเบิ้งที่เก่าแล้วฮะโอ้ยังอยู่ยังมาเล่นกันทางนี่ไอ้ทางเขียวโอ้ยนกหางตกใจเบิดเพื่อนหนูนางวนผมหนักครับ
สู้ไปสู้มึงไม้ห่างๆสิมันกัดหญ้ามันปุ๋ยมันซองเลยทำผู้ชมมึงเด้อพุ่นน่ะมันกัดหญ้าเลยมันอุยปุ๋ยเบิดไปนี่เขาเบิ่งเอาเนาะยังไงเนาะนี่แหละวางเตาเฮ้ยบนกี่หลังละเบิดละนี่สองหลังที่ไทยสิมีแต้มแล้วแต่เบิดแล้วเนี่ยวางเตาไปหลังสุดท้ายรุ่นหลังท้ายวางเตาเฮ้ยมือสองมันก็ไม่คือมาลุ้นกันไปเราก็เถาไปเลยแก้มเดินเล่นกันได้3 หางครับ3 หางติดอันเลยติดใหม่ๆเลยนะดิ้นก็เดี่ยวเลยถือว่าผมลั่นทั้งหลายหลังเชือกตึงเป๊ะถือว่าไซส์สวยอยู่พอเลย3 แต้มไปนี่มันติดเขาก้อนมูเลยถือว่าใส่งามอยู่เลยคุณน่ะหลายอยู่ได้ยินเสียงงางอยู่แต่มันบ่เข้ากลับไปวันนี้ครับ3 หาง ไฟสะท้อน 3 หางพี่น้องไปมืออื่นเช้าค่อยพยายามไหมสักทีได้ถ่ายคลิปปุ๊บตากล้องผมไม่ค่อยวางมาไหนไปเจอกันไหมครับสวัสดีครับพี่น้องบายฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยครับเฮ็ดคลิปต่อไปบาย